คมว่าสื่อทิปส์ของเราวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเนี้ยครับเป็น dry transfer decal หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ decal ขูดเนาะบางคนก็อาจจะมีเรียกว่า decal แห้งบ้างตามชื่อภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมาดูว่าสาเหตุว่าทำไมเนี่ยบางครั้งเวลาเราใช้หลังจากที่เราลอกออกมาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์บ้างขาดบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูกันดีคอลขูดแบบนี้เนี่ยช่วงหลังจะไม่ค่อยพบเจอกันเท่าไหร่นักแล้วเพราะว่าจะมีความนิยมในเรื่องของดีคอลน้ำซะมากกว่านอกจากการใช้งานที่ง่ายกว่าแล้วเนี่ยก็ยังมีรูปแบบหลากหลายออกมาให้เลือกใช้อีกด้วยนะครับสำหรับดีคอลน้ำหรือ water slide decal เนี่ยเราจะอาศัยน้ำในการช่วยย้ายตัวลวดลายจากดีคอลลงบนชิ้นงานโดยผ่านน้ำนี่แหละเป็นตัวสไลด์ออกมาจากแผ่นเนาะแต่สำหรับตัว decal ขูดหรือ dry transfer decal เนี่ยเราสามารถย้ายออกจากแผ่นพลาสติกหรือแผ่นตัวรองเนี่ยมาชิ้นงานได้โดยตรงเลยสำหรับผมนะผมดูแล้วเนี่ยผมชอบตรง decal ขูดที่ว่าลวดลายของมันเนี่ยมาติดตรงบนชิ้นงานมันเหมือนกับการสกรีนบนชิ้นงานนั่นเลยเนาะแต่คำถามก็คือว่า decal ขูดเนี่ยมันสามารถหลุดจากแผ่นพลาสติกมาอยู่บนชิ้นงานได้ยังไงถ้าเราพิจารณาดูผิวด้านหลังของดีคอลเนี่ยจะพบว่ามันจะมีลักษณะเป็นสีออกขาวด้านเนาะตัวด้านตัวนี้แหละมันก็คือกาวที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้แห้งแล้วด้วยการที่กาวตัวนี้จะสามารถทำงานได้เนี่ยต้องมีการละลายส่วนของกาวโดยใช้ความร้อนเป็นตัวช่วยในการทำละลายแล้วความร้อนเนี่ยเรามาจากไหนให้นึกถึงการที่เราเอามือถูแขนไปมาครับยิ่งถูเร็วๆยิ่งถูเร็วๆเนี่ยความร้อนที่เรารู้สึกมันก็ยิ่งมากขึ้นเนาะมันก็เปรียบกับการเอาบางคนอาจใช้เหรียญหรือบางคนอาจใช้อาร์ตไนฟ์ขูดลงบนแผ่นดีคอลขูดนี่แหละครับเวลาเราขูดเนี่ยความร้อนก็จะเกิดขึ้นความร้อนเนี่ยก็จะไปละลายกาวและกาวก็จะทำให้ตัวของลวดลายติดอยู่บนชิ้นงานได้ครับดังนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาที่ว่าก่อนหน้านี้คือการติดไม่ดีขาดหรือไม่สมบูรณ์ของดีคอลเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากการกระจายของความร้อนหรือกาวเนี่ยลายไม่หมดทุกส่วนก็ได้เพราะบางครั้งเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาขูดเนี่ยจะออกแรงกดซะมากกว่าเพราะเข้าใจว่าเราใช้แรงกดตัวลวดลายเนี่ยมันจะไปติดบนชิ้นงานพอเรากดมากเนี่ยความเร็วในการขูดก็จะลดลงดังนั้นแรงเสียดสีหรือความร้อนที่เกิดขึ้นบนลวดลายก็จะน้อยลงหรือบางจุดอาจจะไม่ทั่วถึงเนาะถ้าเราลองเปลี่ยนจากคำว่าขูดมาเป็นคำว่าถูดูลดแรงกดเปลี่ยนมาเป็นความเร็วในการเสียดสีก็จะทำให้ลวดลายมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับการติดดีคอลแห้งเนี่ยสำหรับผมนะผมก็ขั้นแรกก็คือตัดดีคอลออกจากตัวของแผงก่อนแล้วก็ใช้เทปใสแปะลงไปบนดีคอลเพื่อหยิบออกจากแผงแล้วก็เอามาแปะบนชิ้นงานจัดตัวตำแหน่งของดีคอลให้เหมาะสมแล้วเราก็มาร์คให้แน่นๆเลยเพราะว่าถ้าเรามาร์คไม่แน่นเนี่ยการขูดทำให้ดีคอลเลื่อนเนี่ยจะทำให้ภาพออกมาไม่สมบูรณ์เช่นกันแล้วก็สำหรับการขูดของผมก็คือผมจะใช้ตัวปากกาที่ผมใช้คือเป็นปากกาลูกลื่นนะครับเป็นบอลเพนนะครับผมว่ามันได้ผลที่สุดละเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราขูดเนี่ยเราจะใช้เปลี่ยนจากการขูดจากเหรียญปกตินะครับแล้วก็มาใช้การตวัดปลายปากกาแทนมันทำให้การเสียดสีที่เกิดขึ้นมันจะมีความรวดเร็วกว่าแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะไม่ทั่วถึงมากกว่าการใช้ปากกาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะสำหรับดีคอลขูดที่มีขนาดเล็กเราก็จะสามารถใช้ปากกาขูดได้แล้วเราก็จะดูได้ด้วยว่าจุดไหนเนี่ยเราขูดแล้วหรือยังไม่ขูดหรือต้องย้ำจุดไหนเพิ่มเติมนะครับจากตัวหมึกปากกาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับหลังจากขูดเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งรอให้ตัวของกาวเย็นลงนิดหนึ่งแล้วเราถึงดึงออกมาเพื่อรอดูผลลัพธ์กันครับเดี๋ยวผมลองดูอีกสักแห่ง2แห่งแล้วกันว่าวิธีนี้ที่ผมทำเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับมาดูกันครับ
ห็นไหมครับเท่านี้เนี่ยการติดดีคอลขูดหรือตัวของดีคอลแห้งเนี่ยก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปเนาะยังไงซะวันนี้ผมก็มีทิปมาฝากเพียงเท่านี้ไว้เจอกันทริปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ